ต่อไมโครโฟนไร้สายกับลำโพงบลูทูธนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ครูยุ้ยไอทีนะคะก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ไมโครโฟนไร้สายตัวนี้นะคะซึ่งเขาเชื่อมโยงกับลำโพงด้วยสัญญาณ FM นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นลำโพงนะคะบลูทูธนะคะซึ่งเขาจะมี3โหมดด้วยกันนะคะนั่นก็คือโหมดบลูทูธโหมด FMนะคะโหมด FM แล้วก็โหมด AUX เมื่อสักครู่นี้นะคะถ้าเราต้องการที่จะใช้ไมโครโฟนลักษณะแบบนี้นะคะไมโครโฟนที่เป็นไมโครโฟนคาดศีรษะไร้สายซึ่งส่งสัญญาณด้วยสัญญาณ FM นะคะเราก็จะต้องจูนนะคะใช้วิธีการจูนตัวนี้นะคะจูนลำโพงไปที่FM นะคะ 87.5 นะคะอันนี้คือสัญญาณ FM คลื่น 87.5 เมกะเฮิรตซ์นะคะแล้วก็เรามาปรับตรงลำโพงไม่ใช่ลำโพงมาปรับตรงไมโครโฟนตรงนี้นะคะไมโครโฟนตรงนี้เขาจะมีนะคะก็จะมีตัวนี้นะคะ 87.5 นะคะเป็นสัญญาณคลื่นความถี่นะคะถ้าใช้คลื่นความถี่ที่ตรงกันนะคะเขาก็จะสามารถที่จะพูดแล้วก็ได้ยินเสียงนะคะนี่คือพูดเสียงออกลำโพงนะคะอันนี้คือพูดเสียงธรรมดานะคะโอเคนี่คือลักษณะของมันหันหน้าเข้าหาไมค์ไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันหอนนะคะก็ลักษณะประมาณนี้การเชื่อมต่อไมโครโฟนอีกแบบหนึ่งนะคะนั่นก็คือเป็นไมค์ลักษณะของไมโครโฟนที่เป็นแจ็คแบบนี้นะคะไมโครโฟนสายนั่นเองเป็นแบบนี้นะคะมีสายนะคะการต่อไมโครโฟนสายนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะก็ ขออภัยค่ะก็นะคะการต่อไมโครโฟนสายก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งเราจะไม่เลือกโหมดนี้นะคะเดี๋ยวจะมาต่อให้ดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะคะสำหรับต่อไมโครโฟนนั่นเองนะคะเสียบรูด้านบนตรงนี้เสียบรูด้านบนตรงนี้ไมค์ใกล้ลำโพงไม่ได้เสียบรูด้านบนนะคะที่เป็นรูใหญ่นะคะเสียบตรงนี้นะคะแล้วก็ไมโครโฟนตัวนี้ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดอันนี้คือปิดนะคะอันนี้คือเปิดนะคะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ถ้าเราต่อในลักษณะแบบนี้เราสามารถที่จะเปิดพร้อมกับเสียงเพลงได้นะคะอันนี้ครูยุ้ยเปิดเป็นสัญญาณเป็นโหมด AUX นะคะเราจะใช้สายในการเชื่อมต่อแบบนี้นะคะเป็นสาย 3.5 มิลสองหัวแบบนี้นะคะหัวเสียบที่โทรศัพท์มือถือนะคะที่ช่องเสียบหูฟังนะคะอีกหัวนึงเสียบที่ลำโพงนะคะเขาจะมีช่องอยู่ก็จะเป็นช่องเล็กๆช่องนี้นะคะเสียบลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็อีกข้างนึงเสียบที่มือถือนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดเพลงให้ฟังนะคะจริงแค่เมย์มันก็เลยหลักว่ารอเดี๋ยวพอมายิงตีเบ้าอย่างสู้อย่างซิงอาจจะดูดีเป็นจริงพวกประมาณนี้นะคะก็เป็นการต่อแบบ AUX นะคะถ้าใครที่อยากรู้ว่าการต่อบลูทูธเป็นยังไงก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะคุณก็ได้ทำแล้วก็ลงไปแล้วนะคะก็นะคะใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับการใช้ไมโครโฟนไร้สายตัวนี้หรือจะเป็นไมค์สายตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะก็ก่อนที่จะไปนะคะคุณก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของคุยไอทีให้ด้วยค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ